สองพี่น้องทำอะไรคะเน่งมุ้งมิงน่ารักเหรอลูกนั่นแน่เล่นกับพี่เขาเหรอคะนั่นไงพี่ไม่เอาใจน้องวันนี้พี่ไม่เอาใจเหรอลูกก็พี่เขาเฝ้าหนูอยู่ไงนี่ไงพี่บื้อใจดีออกพี่บื้อเขารักน้องดูแลน้องดีมากเลยลูก